วัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็อยู่ช่วงสะพานที่เขาได้เห็นสะพานทางรถไฟนะครับผมไปเชียงของครับผมบรรยากาศดีๆครับอันนี้กระถมขีดินครับผมขนาดความสูงนี่สูงขนาดครับผมนี่ก็เป็นสะพานขามครับสูงขนาดครับผมโอ้เบิ่งครับสูงเป็นรอบๆครับผมนี่เป็นพื้นที่โดยรอบครับนี่คือมองเห็นทัศนียภาพสวยๆงามครับอันนี้ก็ถมดินสุดเลยครับผมครับบรรยากาศ